มาอีกรอบนึงนี่มันถอดปั๊มติ๊กเลยนะว่านิ้วพี่ขอนี่นะครับนี่นะครับปั๊มติ๊กนะครับนิ้วมีเปล่ามันถอดถังเดิมถังเดิมมันถอดออกอย่างถอดออกแล้วเอาละเสร็จของผมพังขอบคุณครับขอบคุณสำหรับแชร์ครับมีเครื่องอีป๊อปป่ะอีป๊อปไปซื้อที่เนี่ยเชียงกงครับมีครับนี่ครับฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวถ่ายให้จนแบตหมดไปเลยมีแบตสำรองเอาวะไม่ได้เอามาไม่เป็นไรครับถ่ายให้แบตหมดไปเลยครับชาร์จที่รถไม่เสียบที่รถไม่ได้แท็บเล็ตเสียบรถไม่ได้ครับ2 ตอนครับติดแล้วครับใครอะบอกพี่การท่าเรือด้วยเอ็กคิดถึงนี่ไงพี่การใครอะอ๋อเอ็กไงเอ็กดูไอ้เพื่อนพวกกันจัดกันหมดเลยเนี่ยทำรถบังคับแข่งอยู่อ่ะขับมาเลยครับโอ้ยจะ130 140แล้วขอบคุณครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ140 คนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ130 กว่าคนฝากกดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับ2 ตอนโอ้ยขึ้นโคตรเร็วอ่ะจะ150แล้วโอ้โหนี่ครับดู2 ตอนวิ่งครับใครเข้าแล้วฝากกดแชร์นะครับนี่ครับยังไงครับใครเข้าแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับครับลอยเหนือน้ำครับนี่ถ้าคืนไปเยอะนี่มันเลยนี่ครับวิ่งเหนือน้ำครับวิ่งเหนือน้ำใครเข้าแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับโอ้ยบินโอ้เร็วครับกล้องตามไม่ทันครับบินโชว์เลยอ่ะมันออกเท่ถ่วงท้ายถ่วงท้ายครับเดี๋ยวถ่วงท้ายแป๊บนึงครับมันต้องวิ่งเหนือน้ำครับภาพนี้น่าสวยใช่ครับตากล้องก็มีครับฮัลโหลครับตัวไหนเอ่ยกดท้ายแล้วสี8สีอ๋อหมดครับใช่กดน้ำก็พอกดน้ำใส่หมดครับไม่มีครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นมากินครับดีขึ้นน่าจะได้นะดีขึ้นนะมีครับเดี๋ยวแป๊บ
ครับพี่โทรมาถามใหม่ได้หรอพี่ผมคิดให้ราคาให้พอดีอยู่นอกอยู่อ๋อวันนี้ปิดร้านครับครับได้ครับดำสดแชร์ด้วยแชร์ไปเพจร้านได้ป่าวะโอ้ยบิดแชมป์ตากล้องซิ่งแชมป์ถ่ายนี่นะใครเข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแรงครับโอเคแรงอยู่แล้วครับสุดๆกล้องจับไม่ทันนะครับอ้าวเฮ้ยอะไรรุดอ่ะเรียบร้อยอะไรรุดอ่ะเรือเอียงปวดท่วมวะนี่ดิฟโชว์ครับดิฟโชว์เล่นให้แปลกๆไว้ไม่มีอะไรเล่นให้แปลกๆไว้ครับไม่ลงไม่แรงเล่นให้แปลกๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับปล่อยหน่อยเดี๋ยวไปนี่ไงกดลงเครื่องอะไรครับโบ04ใช่ครับสุดยอดอ่ะนิ่งอ่ะสุดยอดครับเสียงมอไซค์ยังสู้ไม่ได้เลยดิฟโชว์ส่วนหล่นนี่ครับ2 ตอนครับดูพี่เต้กันได้สอบถามได้นะครับสอบถามได้นะครับเบอร์โทรเลยนะ